วัสดีครับเราได้ช่วยกันร้องนะครับฉันก็แค่ใครสักคนที่ขี้เหงาไม่เคยได้รักใครไม่รู้เลยว่าความรักเป็นอย่างไรก็เป็นละครก็ดูมันแทบทุกตอนแต่ไม่เข้าใจไม่เคยมีความรักก็เลยอยากรู้จนเมื่อเธอเข้ามามันก็เปลี่ยนไปไม่เหมือนเคยอยากรู้แล้วว่ารักของฉันมันแค่คือเธอแค่ผู้เดียวแค่คนที่เหงาที่ต้องการใครสักคนที่คอยอยู่ใกล้ๆแต่ไม่ได้ให้มันไกลหัวใจไม่ว่าดีหรือร้ายยังไงก็ยิ่งเห็นเธอแค่คนที่เหงาที่รู้ความรักหน้าตาเป็นอย่างไรเพราะเธอและในวันนี้ฉันดีใจกันที่ได้เจอกับเธอว่า Oh just me and you ครับเอาเดิมผ่านมาใจที่ดูในละครและยังไม่เคยได้ลองรู้จักว่าความรักจริงมันเป็นยังไงได้คอยสังเกตได้คอยสงสัยและใช้ชีวิตมาคนเดียวก็ยังไม่เคยได้ลองว่าเธอต้องเป็นแค่คนเราที่อยู่ในวงกับความรักในชีวิตเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่ต้องการไว้สักคนมาช่วยแค่ต้องก่อนที่เคยจะคิดจะไม่เสน่ห์อะไรต้องเป็นยังไงคนที่เราไม่คิดต้องเป็นเธอทำให้ฉันได้คิดว่าจนเมื่อเธอเข้ามามันก็เปลี่ยนไปไม่เหมือนเคยได้รู้แล้วว่ารักของฉันมันก็คือเธอแค่ผู้เดียวแค่คนที่เหงาที่ต้องการใครสักคนที่คอยอยู่ใกล้แต่ไม่ไปไหนให้มัน
วัสดีครับ 大家好，大家好ครับผมครั้งนี้ก็น่าจะเป็นครั้งที่3ของพวกเราเนาะที่ได้มาเก๊า这是我们来澳门的第3次了。ครับผมก็อยากสอบถามหน่อยแล้วกัน มีใครมาเจอพวกเราเป็นครั้งแรกไหมครับวันนี้想问一下，现场有哪位粉丝是第一次见他们的？有คนโตนะเยอะอยู่นะเยอะอยู่นะ 啊，有点多的哦。จริงๆก็ดีใจมากๆนะที่ได้กลับมาอีก非常开心这次能够再次回来。อันนี้ก็จะเป็นรอนเดวูแฟนคอนของพวกเราที่จัดในมาเก๊าก็บอกเลยว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆครับ这次在澳门呢举办这个 Radio FanCon 呢，非常的激动，然后也很兴奋。ถามอย่างนี้ด้วยดีกว่า มีใครที่นี่ไม่เคยดูรอนเดวูแฟนคอนไหมดูแฟนคอนเป็นที่แรกเป็นครั้งแรกด้วยไหมครับผม 现场有没有粉丝是第一次看 FanCon 的？โอ้เยอะเยอะเยอะอ่ะ ตื่นเต้นดีใจ哦，很激动，然后很开心。 ไม่ต้องห่วงนะครับผม เชื่อว่าวันนี้น่าจะสนุกกันแน่นอนใช่ไหม 你们不用担心，今天的演出绝对精彩。พวกเรา2คนก็จะตั้งใจทำให้เต็มที่ที่สุดเหมือนกันครับ我们2个人已经拼尽全力了。วันนี้เราไม่ได้มาแค่2คนเนาะเรามีทั้งพี่แดนเซอร์มีทั้งพี่บิ๊กแบนด์พี่นักดนตรีแล้วเราก็ขนทีมมาจากกรุงเทพด้วยนะครับผมก็คิดว่าวันนี้น่าจะสนุกกันแน่นอน今天不只是我们2个，今天我们带来我们的 dancer 舞者，还有我们的乐队，还有我们的老师，还有他们的团队，专门从曼谷过来。ในนี้มีใครตื่นเต้นเหมือนพวกเราบ้างไหมครับ现场有没有跟他们一样激动的人？สุดยอด太棒了，你们！พวกเรา2คนก็มาถึงกันเมื่อวานเนาะก็ได้มีโอกาสทานอาหารอร่อยเยอะมาก我们呢昨天到了，然后有机会吃了很多好吃的东西。เรียกว่าอะไรนะจริงๆแล้วพวกที่เป็นพวกหมูแดงอะไรพวกเนี้ยเป็นย่างอร่อยมากแดงหมูกรอบใช่对，吃了好多叉烧肉、烧鸭，当地的一些小吃。มีอะไรอีกไหมที่คิดว่ารอบนี้เรามาที่เนี่ยเราควรแนะนำให้เรากิน OK，你们有没有介绍来澳门必吃的东西给他们2个？โอ้แปลกๆนะ 我们一个个来好不好？什么东西呢？我没猜对哈， โอ้แปลก太多了。ใจเย็นนะทุกคนใจเย็นแต่จริงๆแล้วเมื่อวานเราก็เพิ่งมาถึงกันเมื่อวาน ใช่ครั เนาะ บ ได้ข่าวว่ามีอุปสรรคในการมานิดนึงด้วยใช่ไหม นิดหน่อยก็คือดีเลย์นิดนึงตอนที่มาที่นี่แต่ว่าสุดท้ายแล้วพอได้มาเรารู้สึกว่าแบบเราก็ไม่ได้มาที่นี่น่าจะประมาณเกือบ2 ปีแล้วใช่ ใช่พอมาแล้วก็ยังรู้สึกถึงแบบมีคนมาคอยแบบให้กำลังใจแล้วก็แบบว่ามาหาพวกเราเยอะมากๆครับ昨天其实我们如果有知道我们昨天小面包荒来呢是有点有点障碍的，对不对？因为他们误机将近2个小时，然后呢已经2年来到澳门了，下飞机有好多粉丝在等待着他们呢，他们非常的开心。เรามาที่นี่ล่าสุดน่าจะ VR FanCon เนาะใช่ไหมคุณใช่ครับใช่ไหนมีใครได้มาครั้งที่แล้วไหมที่เป็น VR Forever FanCon 上次 VR FanCon 有谁来了吗？这里哦ก็มีอยู่但是还是有很多粉丝呢 VR FanCon 上次在澳门还是来过的。แล้วมีใครเคยมาที่พวกเรา2 คนจัดแฟนมีที่นี่ครั้งแรกไหมครับ粉迷，那第一次他们在这边分米的谁来了？粉丝见面会有谁来了？โอ้ก็ดีใจนะครับผมที่ได้เจอพวกคุณอีกครั้งนะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งมาเจอครั้งแรกก็ไม่ต้องห่วงวันนี้เดี๋ยวเราเตรียมกิจกรรมไว้เพียบเลยนะครับผมดังนั้นเดี๋ยวรอชมกันในตัวแฟนคอนนะครับผม
OK，那就是他们两个说呢，很高兴能够跟一些粉丝呢再次见面。那对于那些第一次来见他们的粉丝呢，你们也不用担心，今天有很多内容呢，值得大家敬请期待。งั้นเดี๋ยวต่อไปเราจะมาเริ่มถ่ายรูปกันทุกคนพร้อมไหมครับ 那么接下来呢，我们到了拍照环节了，你们准备好了吗？ งั้นเดี๋ยวเราเจอกันนะครับทุกคน 那等会我们见喽， เจอกันนะครับ 再见。